วัสดีค่ะดิฉันนางสาวคณิษฐาโคตรเครื่องรหัสเข้าชั้นเรียน FR06 วันนี้นะคะดิฉันจะมาเสนอคำวิจัยในการเรียนวิชาโลกพืชนะคะคำว่าหลอดดึกที่แปลว่าท่อนนะคะคำนี้นะคะจะใช้บ่งบอกรูปร่างของแบคทีเรียหรือว่าไวรัสนะคะอย่างเช่นแบคทีเรียอะโกแบคทีเรียมนี้นะคะจะมีรูปร่างเป็นหลอดเชฟก็คือเป็นท่อนนะคะ